ตอนนี้เราอยู่ที่44รีสอร์ทนะคะแบบแม่พิมพ์ระยองอันนี้จะเป็นโซนใหม่เป็น3ชั้นตู้คอนเทนเนอร์ข้างล่างเมื่อกี้นี้เราไปดูแบบห้องแบบแนวรถไฟนอนคุยกันนะคะอารมณ์เหมือนว่าอยู่ตู้รถไฟมันก็จะเป็นร้านกาแฟอาหารมีโซนมันก็จะเป็นดนตรีสดมันก็จะเป็นบ้านหลังมีคาราโอเกะมีห้องนอนมีครัวยิ่งนั่งได้เลยวันนี้เรามาที่ชั้น2ค่ะดูห้องนี้ละกันเมื่อกี้นี้ที่ชั้น1แบบแนวตู้รถไฟน่ารักนอนได้10กว่าคน20ได้นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็น4ท่านแล้วก็จะมี1ห้องน้ำนี่ค่ะสำหรับ4ท่านมีหลายห้องนี้เหมือนกันไหมอันนี้ก็จะเป็น2ท่านนี่ก็จะมีที่โล่งๆก็มีอุปกรณ์สะดวกครบเครื่องทำน้ำอุ่นนี่มา2คนห้องนี้เลยก็จะมีหลายห้องหลายขนาดนะคะเอามาเป็นกลุ่มเป็นคู่เป็นครอบครัวนี่ค่ะเซิร์ชใน Google Facebook ได้หมดเลยนะคะ44รีสอร์ทแบบแม่พิมพ์